Es hora de tener una entrevista muy al estilo Y2K para recibir a 4 chicos muy talentosos. Así es, Pai, New, PJ y Leon, protagonistas del BL Jailboys, decidieron pasar un tiempo con nosotros para contarnos cómo fue trabajar en esta producción, dejar un saludo a sus fans y por supuesto hablar en español. Prepárate para saber muchas cosas más acerca de Jailboys, serie que por cierto puedes ver todos los sábados por IGG. No olvides compartir esta entrevista y dejar tu super like para que te podamos traer más contenido con tus artistas favoritos. Sin más espera, esto fue Pai, New, PJ y Leon en la casa de HiBL. Comencemos. Hola Latinoamérica y HiBL. Yo soy New. Yo soy Pai. Yo soy Leon. Yo soy PJ. Gracias. ¿Qué referencias usaste para crear tu personaje? ผมว่าตัวเชียนเองนี่น่าจะเป็นเรฟเฟรนซ์จากแมวเลยครับเพราะว่าเชียนมันคือวิเชียรมาศซึ่งวิเชียรมาศเป็นสายพันธุ์ของแมวไทยฉะนั้นมันก็จะมีความแบบนิสัยคล้ายๆแมวก็คือจะค่อนข้างแบบนิ่งๆสุขุมหน่อยลึกลับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจะเก็บความลับของตัวเองจะมีนิสัยคล้ายแมวที่แบบเดาใจได้ยากครับซึ่งแบบเชียนก็จะเป็นคนที่แบบรักการทำเล็บมากแล้วก็ทำให้ทุกตัวละครรู้จักการทำเล็บขึ้นมาได้ก็โฟมดครับจริงๆโฟมดเนี่ยก็เป็นเหมือนเด็กมัธยมปลายธรรมดาทั่วไปเลยครับที่อยากมีความรักอยากแบบมีสถานะกับใครสักคนแล้วก็อยากเรียนรู้เรื่องความรักมากๆเป็นเด็กชอบแบบซุกซนแล้วก็แบบมีความเทเลนต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชอบเอาชนะซึ่งชื่อของโฟมดเนี่ยก็มาจากคุณแม่กับคุณพ่อที่ชอบศิลปินเขาเลยเอาชื่อศิลปินมาตั้งเป็นชื่อลูกสำหรับคาแรคเตอร์บัวก็จะเป็นตัวที่มีความแรงมีความสีสันค่อนข้างชัดแล้วก็เข้มข้นนิดนึงคำพูดของเขาก็อาจจะออกมาเร็วโดยการเขาเป็นคนคอนฟิเดนซ์ค่อนข้างมากก็คือเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็เป็น TikToker เป็น Content Creator ก็เขาจะถ่าย TikTok ทุกที่ทุกเวลาก็คือเป็นเด็ก Gen Z แบบมากๆเลยครับของผมตัวละครบ้าบิ่นก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างน่ารักนุ่มนิ่มถ้าเทียบกับ4คนครับจะเป็นเพื่อนสนิทของโฟมดแล้วก็จะคอยแบบเป็นสายซัพพอร์ตเพื่อนตามเพื่อนไปมากกว่าครับ ¿Qué similitudes compartes con tu personaje? ส่วนพูดถึงตัวบทแล้วครับการ develop บทของพี่บอสเขาจะมีการสัมภาษณ์พวกเราทั้ง4คนอยู่แล้วก็เอาบางส่วนของพวกเรามา develop กับมันฉะนั้นก็จะมีความเป็นตัวเองในบทบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความต่างก็คือสิ่งที่เขาสร้างคาแรคเตอร์ขึ้นมาเหมือนกันซึ่งในส่วนตัวของผมว่าผมจะค่อนข้างเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกแล้วไม่ค่อยบอกความรู้สึกกับใครอะไรเงี้ยจะเก็บไว้กับตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ผมกับคาแรคเตอร์น่าจะใกล้เคียงมากที่สุดในเรื่องของตัวโฟมดเนี่ยก็จะมีความทั้งเหมือนแล้วก็แตกต่างกันกับตัวนิวเองคืออย่างตัวโฟมดเนี่ยก็จะมีความเฟมินินมากกว่านิวแล้วก็เป็นคนที่มียังไม่ได้ผ่านเหตุการณ์หรือว่ายังไม่ได้ผ่านสิ่งที่เขาแบบต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความรักมากขนาดนั้นในด้านการตัดสินใจหรือว่าการกระทำบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบว่าเด็กกว่าแล้วก็จริงถ้าเทียบเป็นสีเนี่ยก็จะเทียบได้ว่าอย่างนิวเนี่ยเป็นสีแดงโฟมดเนี่ยก็จะมีเป็นสีเหมือนชมพูบานเย็นซึ่งก็จะมีความเฟมินีนกว่ามีความสดใสมากกว่าของบัวความจริงแล้วคาแรคเตอร์บัวคือสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาเองเลยโดยการที่ก่อนที่จะเริ่มแคสทีมงานของซีรีส์นี้เอาผมไปสัมภาษณ์แล้วเขาดึงสิ่งที่เป็นผมออกมาสร้างคาแรคเตอร์ตัวนี้เลยซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวละครนี้มันคือผมเลยแต่แค่ทุกอย่างอินเทนส์ขึ้นประมาณสัก10 เท่าก็คือความคำพูดหรือว่าคำพูดคำจาการแต่งตัวอะไรเงี้ยก็คือตัวผมเองเลยที่คูณขึ้นมาประมาณเท่านึงครับของผมตัวคาแรคเตอร์บ้าบิ่นนะครับจะเป็นคาแรคเตอร์ที่แทบจะเหมือนผม 100% เลยครับต่างกันแค่แบบการเพิ่มสกิลในเรื่องมากกว่าเช่นการร้องการเต้นหรือว่า
ได้ลองเล่นการถ่าย TikTok อะไรเงี้ยครับ Y yo a ti, ciudadano promedio. ¿Cómo fue tu experiencia al pintarte las uñas? ความจริงโดยพื้นฐานผมไม่เคยมีประสบการณ์ทำเล็บมาก่อนเลยฉะนั้นนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ลองทำเล็บหรือว่าลองติดเล็บด้วยอะไรอย่างเงี้ยแรกๆก็แบบไม่ค่อยชินนิดหน่อยฮะแต่พอไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่าเล็บมันเป็นตัวที่แสดงถึงแบบ personality ของเราหรือว่าแบบความชอบของเราได้ดีฮะหรือว่าแม้แต่ color เองเราสามารถแบบ expression ออกมาได้เยอะมากกับเล็บเฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมเคยมองข้ามไปเยอะมากรู้สึกว่าแค่แต่งตัวพอหรือเปล่าแต่ว่าความจริงแล้วผมว่าเล็บเองก็เป็นตัวที่ช่วยสื่อถึงตัวตนของตัวเองได้ดีมากครับครับของผมเนี่ยผมก็รู้สึกแบบพี่ไปเลยครับว่าจริงๆเล็บมันเป็นเหมือนอ c เซสซอรีอย่างหนึ่งที่มาแสดง identity ของเราแสดงตัวตนของเรานี่ครับซึ่งหลังจากที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเล็บเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเพราะว่ามันมีวิธีการใหม่ๆคือหมายถึงว่าไม่สามารถไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแปะหรือเพ้นแล้วก็อยู่เป็นเดือนแต่ว่าทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งนี้ไปได้เรื่อยๆก็เหมือนเสื้อผ้าเลยครับก็รู้สึกว่าสนุกกับมันมากๆก็จริงๆพอได้เล่นเรื่องนี้มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการทำเล็บจริงๆมันคือการแสดงตัวตนออกอีกแบบหนึ่งเพราะปกติการแสดงตัวตนของหรือว่าคาแรคเตอร์แต่ละคนก็คือการแต่งตัวหรือว่าการคำพูดการกระทำอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันคือการทำเล็บด้วยซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เรื่องนี้อยากจะสะท้อนแล้วก็ความรู้สึกที่ได้ทำเล็บครั้งแรกก็ผมเคยทาเล็บเล่นอะไรเงี้ยกับเพื่อนแต่ว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เคยทำเล็บนูนจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าระหว่างการถ่ายทำมันก็เป็นการแปะเล็บแบบกาวสองหน้าก็ไม่ได้ทำจริงเพราะว่าเราต้องถ่ายซีนหลายๆซีนในวันเดียวซึ่งนั่นแหละครับก็เลยต้องติดกาวผมเคยมีประสบการณ์ทำเล็บมาก่อนที่จะได้เล่นโปรเจกต์เจลบอยแล้วครับผมแต่พอมาเล่นโปรเจกต์เจลบอยครับก็ได้เห็นการวิธีการทำเล็บที่มันแบบอัพขึ้นไปอีกคือมีตัวนูนมีแบบเป็นสีมีกลิตเตอร์อะไรครับรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกของการทำเล็บแล้วก็พรีเซนต์คาแรคเตอร์ของเราได้แบบออกจากเล็บจริงๆครับ Ok, Bami, dile que porfa, si nos puedes mostrar las uñas que quiero hacerme un modelo, porfa. เมื่อไรครับ Uy, Sumac. ขอบคุณครับ Gracias. ¿Cómo fue tu experiencia al filmar en locaciones al aire libre como Siam Square y el BTS? ความจริงแบบโอกาสที่ได้ถ่ายสถานที่เหล่านี้ก็ค่อนข้างยากอยู่แล้วครับเพราะว่าความที่สยามเป็นที่ที่แบบเหมือนเป็นที่ที่ของทุกคนมากๆอะไรฮะการที่เข้าไปถ่ายก็ต้องแบบไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นเลยฮะฉะนั้นแบบแต่โชคดีที่เหมือนโปรดักชันเราใช้กล้องมือถือเป็นตัวถ่ายทำเลยก็จะเป็นกล้องเล็กฉะนั้นก็จะสามารถแบบเข้าไปถ่ายในแบบบางมุมได้ดีอะไรฮะหรือว่าแบบก็จะเนียนๆกับผู้คนได้เยอะไม่รบกวนใครเท่าไหร่ฮะหรือแม้แต่ BTS เองด้วยซึ่งแบบก็เป็นความท้าทายใหม่ของทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานเหมือนกันจริงๆการได้เข้าไปถ่ายในทั้ง BTS แล้วก็สยามเนี่ยมันเป็นเหมือนประสบการณ์ที่ดีมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะมีอีกครั้งไหมในชีวิตที่เราสามารถที่จะไปถ่ายที่สยามหรือว่า BTS ได้เนี่ยและไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตอีกไหมด้วยซ้ำก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็มันจะเป็นความทรงจำที่ดีมากๆครับรู้สึกสนุกครับที่เรื่องแรกได้ถ่าย outdoor ที่เป็นสยามเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีซีรีส์หลายเรื่องที่ได้ถ่ายในโลเคชั่นที่เป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่ขนาดนี้หรือว่า popular ขนาดนี้ก็จริงๆก็รู้สึกว่ามีอุปสรรคบางอย่างก็คือคนเดินผ่านอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่เราใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปใช้โทรศัพท์ถ่ายเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามัน practical มากตรงที่มันเล็กแล้วมันไม่ได้เป็นกล้องใหญ่ที่คนจะโฟกัสหรือว่ามายืนมุงอะไรขนาดนั้นครับผมก็เลยรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ของผมก็เสริมของพี่ๆแล้วกันว่าก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มีแบบเหมือนบันทึกสยามในช่วงเวลาหนึ่งว่าสยามในยุคของเจนพวกเรามันเป็นสยามแบบนี้มีกิจกรรมแบบนี้มีแบบวัยรุ่นทำกิจกรรมแบบนี้มีกลุ่มคนแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นความประทับใจแล้วก็ดีใจครับที่สยามเปิดให้พวกเราถ่ายรวมถึง BTS ด้วยครับ Define a tu personaje con una canción.
ได้แหละ ของผมเป็นต้องร้องไหมอ่ะ จะบอกชื่อเพลง ไม่ต้องบอกชื่อเพลงนะชื่อเพลงว่าเด็กมีปัญหาของโปรโมทครับ ของผมเป็นเพลง Cry ของ Cigarette After Sex ครับ Give me a few minutes. Give me a few minutes. อย่าเปิดเพลงนี้ได้ใช่เพลงนี้ได้I think it's going to be Young, Wild and Free. That's the name of the song, but I cannot really remember the artist. with Khalifa I think it's Wiz Khalifa. Yeah. So what we get drunk, so what we smoke weed. เพลงไทยก็ได้ เที่ยเป็นไทยจริงๆนะ Good question by the way Good, very good question. We never got. We had like 10 channels interviewing us, and this was the first time we got a question like this. ชื่อเพลงพี่ๆใส่แว่นให้หน่อยของซีเรียสเบคอนครับ ¿Es esta tu primera aparición en una serie original de IGG? ¿Qué se siente colaborar con IGG? เป็นเกียรติมากๆครับ เพราะว่า iQIYI ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากแล้วก็แบบการที่ได้มาร่วมงานนี่ก็ คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วฮะแล้วก็เป็นแบบออริจินอลของ iQIYI ด้วยฉะนั้นก็แบบอยากขอบคุณมากๆครับที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานด้วยฮะแล้วก็หวังว่าผู้ชมทุกคนจะชอบกันอะไรเงี้ยผมว่าทั้งทีมงาน iQIYI แล้วก็ทีมงานโปรดักชันเราหรือพวกเจลบอยด้วยกันเองเนี่ยก็จะแบบตั้งใจทำมากๆครับ ก็ส่วนตัวจากที่ไม่ได้เป็นคนที่ดูซีรีส์อะไรขนาดนั้น คือผมไม่ค่อยดูซีรีส์เลยทั้งไทยจีนหรือว่าอะไรก็ช่างแต่ว่าพอได้มารู้ว่าเป็นแพลตฟอร์ม iQIYI เราได้เข้าไปดูอะไรเงี้ยผมก็เพิ่งรู้ว่า iQIYI เป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่าใหญ่มากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกดีใจมากคือซีรีส์เราได้เป็น iQIYI Original ก็คือจะเป็นซีรีส์ออริจินอลที่มีแค่ในแอปพลิเคชัน iQIYI ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็มีความสุขมากครับ En este juego, los chicos de Jailboys responderán con lo primero que se les ocurra por la cabeza. Menciona un superpoder inútil. Make a fire invisible Being invisible being invisible being talkative ลืมตัวเอง ¿Cuál de tus amigos sobreviviría a un apocalipsis zombie? Dear boys เลือกคนเดี เลื ย อ ว กได้คนเดียว อ๋อ boss could know I need a job Maravillosa jugada. พี่ไป thank you I think new I think พี่ไป ¿Cuál es tu plato tailandés favorito? ผัดไทยอะไรผัดไทย โอเคส้มตำปูปลาร้า ข้าวเหนียวลาบเป็ด ก๋วยเตี๋ยวคั่วกระทะ ¿Viajarías al futuro o al pasado? to the past to the future to the future to the past ¿Bailarías o cantarías? not either dance I'm better dancing sing sing yeah dance sing ¿Qué es lo que más te apasiona? acting I guess chill boy promoting the series food okay bad boy ¿Género musical favorito? I think funk maybe hip hop R&B R&B ¿Celebrity crush? first or now now Kate Blanchett Leonardo DiCaprio Ray อิงค์วรันธร Okay. ¿Quieres aprender a decir algo en español? อ๋อ Fiesta amigos Fiesta Party อยากรู้ว่าสมมติถ้ามีแฟนคลับสเปนนี่พูดอะไรเขาถึงจะชอบเลย แบบคำที่แบบเติมอะไรเงี้ยคำที่แบบฮิตๆกันในสเปนก็ได้ครับ
ที่แบบศิลปินพูดกับแฟนคลับอะไรเงี้ย Te เตะ quiero เตะเคเดอ mucho เตะ Te quiero แปลว่าอะไรครับ อ๋อโอเค เตะเคเดอ How to flirt in Spanish Eres muy bonita bonita ผู้หญิง Eres bonito ผู้ชาย Nos van, qué galán. Da un mensaje a tus fans de Latinoamérica. Gracias amigo Gracias amigo Thank you for watching and thank you for support us ฟาวาซิเกเชลบอยสถานะกลางใจ Well, yeah, we're all very thankful for all of you guys who are following and actually waiting for the series to continue. So we're very thankful, and yeah, again, we did our best. We were working very hard to make this project finally come out, and yeah, we're as excited as you guys. So please come and enjoy this time together on our series. Thank you. Thank you so much Gracias. Yes Hola, Latinoamérica. Y bien. Gracias por apoyarme. Les quiero. Adiós. ¿Qué más? ¿Qué más? That all right Gracias A usted. Muchas gracias. gracias